นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับท่านซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมกับ Tempo The Series นะ Heart That Skip A Beat นะครับผมงานใหม่จากภาพดีทีวีสุขและ GMTV นะครับผมกับเรื่องที่แบบว่าอยากดูมากนะครับผมเอสวิลเลียมเอสนะครับสองคนนี้นะได้เจอกันได้เทรลเลอร์ไปแล้วเนาะค่ะใครอาจจะหลายคนอาจจะดูเทรลเลอร์ไปแล้วเพลงประกอบเรื่องนี้คาดหวังว่าเพราะมากๆแน่เพลงปล่อยออกมาแล้วนะครับเพลงแรกก็คือร้องโดยน้องตุ้ยนะก็แล้วน่าจะมีเพลงที่ปล่อยออกมาในวันนี้ด้วยนะฮะอีกหนึ่งเพลงนะครับผมมันก็จะเป็นเพลงที่เป็นเปิดตัววงมาร์สในซีรีส์ของเขานะฮะส่วนเพลงน้องตุ้ยก็ชื่อเพลงว่าไม่ใช่บังเอิญนะครับผมก็สามารถจะไปหาฟังกันได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา react กันตอนแรกนะครับผมเรื่องราวของตัวเทมแล้วก็ตัวโป้นะครับผมรวมถึงเพื่อนๆของเขาในวงมาร์สนะครับผมที่ตอนนี้เหมือนวงกำลังจะถูกปิดลงเนื่องจากว่าตัวของเทมส์นั้นเขาจะต้องไปเป็นเหมือนไอดอลที่ต่างประเทศดูซิว่าเรื่องราวชีวิตของเหล่าไอดอลเหล่านี้จะเป็นยังไงรวมถึงความรักมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเมื่อเขาเป็นไอดอลเดี๋ยวมาติดตามกันใน Tempo The Series นะครับผมกับ EP ที่1ครับ Tempo The Series Heart That Skip A Beat นะครับผมทีนี้ใครสำหรับที่เคยมาตามพี่แฮมช่องแรกนะครับผมไม่เคยดูมาก่อนเลยนะครับผมฝากนิดนึงฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่แฮมอยากได้ 150,000 subscribe ภายในสิ้นปีนี้นะครับผมอยากได้มากๆนะครับผมเป็นความฝันมากๆขอให้ไปถึงนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันกด subscribe ด้วยนะครับส่วนใครเป็นลูกค้าเก่าดูกันมานานแล้วนะครับอยากยังไม่กด subscribe ช่วยกด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยเนื่องจากตอนนี้ subscribe นี่จริงกดไปเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นฟีดคุณบ่อยขนาดนั้นเพราะว่าฟีดเนี่ยมันจะขึ้นแต่คนที่แบบคุณดูบ่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูผมไม่บ่อยมันไม่ขึ้นฟีดขนาดนั้นแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าดูบ่อยก็จะดีมากๆเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวมาดูกัน EP แรกนะครับผมกับ Tempo The Series นะครับผมก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อนุญาตให้พี่แฮมดู reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่1ไปเลยพี่เพิ่งไปทำตามมานะครับขอใส่แว่นกันแดดนิดนึงนะฮะเผื่อใครมาเจอช่องพี่ครั้งแรกผลงานน่าสนใจดีนะเราเนี่ยประกวดหนังสั้นก็ชนะเลิศมาด้วยเคยทำสายไดเรคเตอร์มาก่อนจริงๆแต่ทำงานไม่ครบโปรเจกต์แล้วนี่เขาไม่ทำงานมาถึง3 ปีเลยเหรอคือตอนนั้นผมต้องออกมาช่วยที่บ้านนะครับเลยเลือกทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านสูตรแทนจะได้ดูแลที่บ้านได้สะดวกครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับผ
ผมเลยอยากกลับมาทำงานครับ แล้วปัญหาที่บ้านจบแล้วเหรอ โหดจริงคำถามนี้ ครับ คือ ผมเลิกกับแฟนแล้วครับ ผมเลยพร้อมกลับมาทำงานอีกรอบนะครับ เอา ผมจะทำงานอย่างตั้งใจเลยนะครับ มันเป็นเรื่องของแฟนหรือว่าเป็นเรื่องของพ่อแม่ ให้ผมเริ่มที่ผู้ช่วย3ก่อนก็ได้นะครับ แล้วอีกสัก2-3 ปี ค่อยพิจารณาว่า ผมพอจะไปพ่วงกับได้ไหม พี่บอกน้องตรงๆเลยนะ ที่พี่เรียกน้องเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยเพราะพี่สนใจงานของน้องจริง ๆ แล้วพี่ก็อยากจะรู้ว่าช่วงที่น้องหายไปเนี่ย น้องหายไปไหน แต่พอพี่ได้รู้แล้วเนี่ย มันทำให้พี่ไม่กล้าที่จะรับน้องอ่ะเพราะพี่กลัวว่าถ้าน้องเกิดเข้ามาทำงาน แล้วถ้าน้องได้แฟนขึ้นมาใหม่อีกครั้งเนี่ย แล้วน้องจะไม่ลาออกไปอีกเหรอ ถูกต้อง ออฟฟิศเราต้องการคนทำงานที่ทำงานจริง ๆ ไม่ใช่ทำงานเล่นๆ ถ้าอยากได้งาน คราวหน้าไม่ต้องจริงใจขนาดนี้นะ โอ้โหเจ็บมาก คิดเหมือนที่ท่านจะพูดเลยว่าวันหลังโกหกก็ได้หนู ไม่ต้องบอกเรื่องแฟนขนาดนี้เฮ้ยเหมือนไม่ได้เตรียมสอบสัมภาษณ์มา แต่ถ้าเป็นเรารับนะ จริงใจดี ช่วยดีแล้วเหรอ ครับ ทางงานมันหายากทำไมไม่ลองเปิดอะไรเป็นของตัวเองดูล่ะ เนี่ยอย่างคนเนี้ย พี่ว่ารุ่นประมาณน้องเลยนะ นี่ทำเอิร์นช็อปอ่ะ และทั้งหมดนั่นก็คือ ก็คือแฟนเก่านั่นเองจากเอิร์นช็อปเนี่ย ที่นอกจากจะทำให้การตัดต่อ Pepper วิดีโอของคุณง่ายขึ้นแล้ว ยังทำให้วิดีโอของคุณ เท่นะ หน้าเป็นแบบอย่าง สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มตัดต่อ หรือแม้กระทั่งนักตัดต่อวิดีโอมืออาชีพที่ทำให้วิดีโอที่กลายเป็นหนัง อ่ะ ได้แล้วครับ2 อันเหมือนเดิม ผมอยู่คนเดียวแล้วเหรอครับ อะไรนะ เปล่าครับ แฟนเก่าเลยจากเอิร์นช็อปแต่จะเรียกเปปเปอร์ไม่ได้เพราะว่าตุ้ยในเรื่องชื่อเปปเปอร์เหมือนกันเดี๋ยวงง เรียกว่าน้องเอิร์นแล้วกันนะ เอิร์นอืมไม่ใช่ว่าช่วยกันทำธุรกิจเสร็จแล้วเขาสำเร็จเขาก็ทิ้งเราไปอย่างนี้นะ โอ้ใช่แน่เลยครับ business plan ยังอยู่นี่อยู่เลย อ่ะ EP 1 เราจะดูอินโทรกันนะครับ วิลเลียมส์ จะมีเธอก็ไม่มีฉัน พงษ์ จะไม่มีกันคงเท่ากับ นัท สูงที่เราเดิน เล ทาง โก้ มาพบกันผ่านกี่เรื่องราวเหมือนร้อยพันเธอเชื่อไหมถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บางอย่าง เป็นอินโทรที่ดีนะจ๊ะ เพราะว่าใส่ชื่อเล่น Temple Heart That Skip a Beat อธิชา Dreaming with a Broken Heart ฟิลเหมือนกับฝันหลังอกหักอะฝันหลังอมฝั่งลมๆแรง อาทิตย์นี้เลี้ยงรุ่นอย่าลืมนะทุกคน จองที่ให้ครบแล้วใครบอก1บอกด้วย กูจะได้เจอมึงไหม ๆโอ
กัสถามว่ากูจะได้เจอมึงไหมโบแม่โทรมานะครับ ฮัลโหลแม่ โป้เป็นไงบ้าง สัมภาษณ์งานเมื่อวาน ได้แล้วแม่ ไม่ต้องห่วง จริงหรือเปล่า แม่ก็ว่าแล้วว่าแกต้องได้ แล้วเป็นไง เริ่มงานเมื่อไหร่ อ๋อ ก็วันจันทร์หน้าครับ วันจันทร์เหรอ วันหยุดปะเนี่ย งั้นก็โชคดีในการทำงานนะลูก ขอบคุณครับ เป็นฮอลิเดย์นะจ๊ะทำงานได้ไง พี่กับแม่โกหก ที่บริษัทโกหกสัมภาษณ์ไม่เป็นโธ่ เอาไปใช้ก่อนนะลูก โอเค แม่ให้ยืม10,000เอิญกับโป้ตายแล้วเดี๋ยวต้องมีเทมกับโป้เตรียมซื้อเลยนะจ๊ะทุกคน สู้ๆกับการหางานใหม่ ทำไมทำหน้าแบบ พ่อก็ให้มาอีก10,000 ก็โตป่านนี้แล้ว พ่อแม่ยังโอนเงินให้อยู่ เป็นกูนะ มีพ่อมีแม่เลี้ยงเนี่ย ไม่ไปหาแล้วงานน่ะ ผมก็ต้องทำงานมาใช้คืนเขาวิธีแหละลุง เฮ้ย ก็มีอย่างที่ไหน ไปพูดความจริงจนเขาไม่รับเข้าทำงานนะ ถูกต้อง จนเขาคิดว่าเป็นคนติดแฟน แต่ก็ติดจริงเปล่าวะ ดันก็จะเป็นซีโอคราวหน้าเนี่ยมันต้องไปเล่าให้เขาฟังหมด ไม่งั้นนะแกก็จะได้ทำงานอยู่ในเนี้ยตลอดไป ไม่ได้ไปทำงานที่แกอยากทำเข้าใจไหม ไอโป้กูมีงานให้มึงท กูอยากได้งาน แต่ไม่ได้อยากได้จากมึง ำ กูบอกให้ทำก็ทำ ไปเปิดคอม โอเค มึงเฟซอินเข้ามานะ แล้วก็อินเสิร์ตข้อความ ใส่เอฟเฟกต์ให้กูด้วย กูขอแบบเท่ๆนะมึง อยากทื่อ ส่วนกูขอให้มึงโดนจับได้ ๆก่อนกูจะโดนจับได้เนี่ย ใส่ซาวให้กูก่อนค่ะ อยู่ไฟล์2นะมึง เอาเป็นท่อนมือละ2แล้วกัน ท่อนเล้าใจ เท่านี้นะ อย่าทำนอกเหนือคำสั่งพี่เจเป็นเขาทำแอคเคาท์ไหนนะ เดือดจัง ลูกคุณน่ารักมากเลยอ่ะ นี่แหละ อนาคตวงการทีป๊อปต้องไปได้ไกลแน่เพราะลูกกูแล้วมึงดูเมนกูดิเป็นป้าลูกแม่มึงว่าแต่มึงตัดคลิปให้กูเยอะขนาดนี้เนี่ย มีหวั่นไหวบ้างปะมันต้องมีสักคนหนึ่งนี่ที่แบบถูกตาต้องใจมึงอ่ะ กูให้มึงเลือกเมนมา1 คนเลือก สมม มา ติรู้ว่าเพื่อนชอบผู้ชาย 5 คน อ๋อ แล้วนะ เป็นมีแฟนเป็นเอิญอยู่แล้วต้องรู้ว่าชอบผู้ชายอยู่แล้ว อ่ะ ใคร เทมหรือเปล่านะ จริง ๆ จุงก็ดีนะ ดีลั่นก็โอ กู เค ก็ไม่ชอบใครเป็นพิเศษนะ เปิดค้างเชียวลูก มึงไม่โดนลูกกูตกได้ไงเนี่ย อยู่หมัดเลยแหละตอนเนี้ย แล้วแต่ตามใจมึงแล้วกัน อ่ะ ให้ โอ้โห เปย์เพื่อน มึง สุด ก็อีกคน หยุดโอนเงินให้กูได้แล้ว เฮ้าก็กูจ้างมึงทำงาน กูต้องจ่ายเงินมึงปะทำไม หรือมึงจะทำงานให้กูฟรี ให้ตั้ง 7,000 กว่าบาทเนี่ย เสาร์นี้มึงต้องมานะคะ งานเลี้ยงรุ่น แล้วมึงก็
บอกเพื่อนๆไปแล้วกันว่าทำงานให้กูอยู่ จะได้ออกมาเจอผู้คนบ้าง เผื่อจะได้ผู้ใหม่ แต่กูยังไม่มีอะไรเลยนะ มึงยังไม่มีอะไร อย่างน้อยจะได้มีผู้ไง แค่นี้ก่อนนะมึง งานเข้าอ่ะ ว่าไง พี่ใบเฟิร์น คุณนิกผู้จัดการวงมาขอพบค่ะ โอเคได้ เดี๋ยวพี่ตามไป ทำงานให้กับวงที่ตัวเองชอบด้วยนะ ว่าแต่เมื่อกี้แอคเคาท์เลยค่ะ เดือดจัง แอคเคาท์เอ็มจ้ะ เอ็มไหนวะมึงไม่รู้ดิ คุณมิกสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณใบเฟิร์ รับส น บายเลยค่ะ ครับขอบคุณครับ พอดีวันนี้เอากระเช้ามาขอบคุณนะครับ ที่เลือกน้องๆวงมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวใหม่ จริงน้องๆอยากมาด้วยตัวเองนะครับ แต่ช่วงเนี้ยงานยุ่งมากๆเลยครับ เรากำลังเตรียมงานใหญ่กันอยู่ งานใหญ่เลยเหรอคะ พอจะกระซิบได้ไหมคะว่างานอะไร บอกไม่ได้หรอกครับคุณใบเฟิร์นแต่เนี่ยก็กลุ้มใจอยู่นะครับ หาพ่วงกับสารคดีเก่งๆไม่ได้เลยอะอยากให้มาตามเก็บฟุตเทจของน้องๆอะครับ อืม หายากมากเลยเหรอคะ ใช่ครับ คือมันจะต้องเก็บความลับโปรเจกต์หลายอย่างเลยอะครับ แล้วคนสมัยเนี้ยนะคุณใบเฟิร์นเก็บความลับไม่ค่อยอยู่ จริงด้วยค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ใบเฟิร์นมีรู้จักอยู่คนนึงนะคะ คุณสมบัติเนี่ยใช้ได้เลย คุณมิกอยากได้คอนแทคไว้ไหมคะ เร็วๆมึง โอ้ยไม่เอาเลยได้ปะหางานให้กูทั้งทีให้กูมาตามสืบวงมาใช่นะ กูไม่ได้ให้มึงมาสืบกูแค่อยากให้มึงได้ดี มีงานทำไง กูเชื่อมั่นในตัวมึงนะเว้ย ว่าถ้ามึงทำงานนี้ออกมาได้ดีอ่ะ มึงจะดัง แล้วมึงจะปัง จนมึงสามารถเหยียบนายที่หาว่าหวยได้เลยนะเว้ย มึงเป็นคนใหม่แล้วนะเว้ย แล้วมึงก็กำลังจะได้ทำสารคดีกับวงมา เดินเข้าตึกนี้ระวังเจอการกับอาชีนะ แล้วมึงก็ต้องเข้าไปให้ได้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่มึงต้องพูด เพราะนี่คือสิ่งที่กูขายมึงให้กับพี่มิก โหมึงไปพูดอะไรกับเขาเนี่ย แต่งประวัติกูซะ แล้วมึงจะประวัติจริงแค่ไหนอะให้กูเขียนด้วยเลยป่าว่ามึงเคยออกแบบโลโก้ให้กับอีเอิญ แล้วมึงก็โดนมันเขียนทิ้งอะคะ ไม่เป็นไร งั้นก็เอาเวอร์ชันกูเนี่ยแหละ เขาเรียก based on true story let's go เร็วกูรออยู่ เคยชนะรางวัลประกวดหนังสั้นมา หลังจากนั้นก็คร่ำวอร์ดในวงการแฟชั่นอีก 4 ปีทำอะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยถ่าย private ให้ดารา คุณสมบัติใช่ไหมครับ โอ้โห ผมเป็นแฟนละครคุณมาตั้งนานแล้ว ดารารุ่นเก่า ให้ลงหน่อยแล้ว ครับ 1 2 3 ถ่ายแคนดิดเบื้องหลังให้ศิลปินด้วยครับ ก็คือติ่งให้เพื่อน แล้วก็ทำเอฟเฟกต์แล้วก็ตัดต่อด้วยครับ ถือว่าสกิลครบนะ ว่าแต่คุณจะมาร่วมงานกับวันเนอร์เนี่ยคุณรู้จักเราดีแค่ไหน Wonder Entertainment เป็นบริษัทอุตสาหกรรมบันเทิงครบวงจร มีทั้งศิลปินเดี่ยว บอยแบนด์ แล้วก็เกิร์ลกรุ๊ป ส่วนศิลปินที่สร้างชื่อแล้วก็ทำเงินให้บริษัทได้มากที่สุดก็คือ Mars Mars เนี่ยประสบความสำเร็จตั้งแต่อัลบั้มที่ 2 เพลงเนี่ยฮิตมากๆ ทุกคนร้องได้ เต้นได้ ทำไมพูดมาที่เธอจะเอายังไงจะรับผิดชอบอะไรฉันบ้างปะ งานโฆษณา เพลงใหม่นะ เพียบ All I Need งานถ่ายแบบไม่ต้องพูดถึง มีแต่แบรนด์ดังติดต่อเข้ามา เรียกได้ว่าสร้างรายได้สูงสุดให้กับบริษัท เพราะว่าทั้ง 5 คนคือความลงตัวของไอดอล จุน นักร้องซัพพอร์ต เฟรนลี่ขี้เล่น กวนนิดๆแต่มีเสน่ห์ นี่เป็นตัวเองเลยนะ แรปเปอร์ของวงเข่งขรึม พูดน้อย ยิ้มยาก แต่ความไม่สนใจใครนี่แหละ ที่ได้ใจแฟนคลับเปปเปอร์ all rounder ผู้อบอุ่น
เพื่อนที่แสนดี แค่เห็นก็อุ่นใจ นาโนเมนแดนซ์มักเน่ทองคำถึงจะเป็นน้องเล็ก แต่สดใสและเพอร์ฟอร์แมนซ์ก็แน่นเกินอายุ และสุดท้ายเทมลีดเดอร์ผู้เป็นส่วนรวมจิตใจของมาร์สครบทั้งเรื่องร้อง เรื่องเต้นและหน้าตา เป็นลีดเดอร์ที่ครบจบที่สุดนับตั้งแต่มีไอดอลทีป๊อปมา แถมมาก็ยังมีชื่อเสียงเรื่องความสามัคคี มันจะขนาดนั้น เมมเบอร์ทุกคนรักกันมาก พอทั้ง5ได้มารวมตัวกัน จึงเป็นเคมีที่สุดจะลงตัว เป็นติ่งปะเนี่ย ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่าครับ ท่องมาเหมือนติ่งเลยนะ นี่ เป็นแฟนคลับแอบมาสมัครงานปะเนี่ย มึงห้ามให้เขารู้เด็ดขาดเลยนะ ว่าเคยทำงานให้บ้านเบส ค่ายเนี้ยซีเรียสเรื่องแฟนคลับแฝงตัวเป็นทีมงานมาก กูเคยไปดักถ่ายหน้างานให้มึงนะ เขาว่าจำกูได้เปล่า มึงไปมาแค่รอบเดียวเองค่ะ จังหวะที่จะเห็นหน้าเขา มึงก็เอากล้องหลบ แฟนคลับเขามีเป็นพันคน เขาจำมึงไม่ได้หรอก ใดๆก็ตาม มึงต้องระวังตัว ห้ามโป๊ะเด็ดขาด ท่องมาทำแบบทำมือถือโพย พอรู้ว่าต้องมาทำงานกับมาร์สผมเลยพยายามทำกันบ้านมาครับ แต่ด้วยเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิด เลยรู้มาแค่นี้ครับ โอเค ถ้างั้นมาคุยกัน อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ เท่าไหร่อยากรู้ ยิ้มเลยครับ1 2ขยับผ่านนิดนึงครับนิดนึงโอเค นี่ ส่วนเรื่องรายละเอียดงานก็นู่นนะ เดี๋ยวไปถามมิงกับเต้ตรงนู้น ส่วนพี่อะง่วงแล้ว เดี๋ยวไปนอนก่อน โกหกอย่างนี้แต่แรกก็ได้งานไปแล้วลูกพี่อย่างเงี้ยโกหกเก่งเชียร์เป็นเรื่องเป็นราว เชิญคุณแม่กับน้องๆเลยครับ เจ้าของบริษัท CEO ไม่ใช่คุณแม่ เด็กใหม่เหรอ ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่ทราบว่าคุณเป็นมิกาคือผู้บริหารวันเนอร์ ดูไม่เหมือนรูปในข่าวเหรอ คือสวยกว่าครับ แล้วนี่มิกไปไหน มิกได้บอกเรื่องงานกับเธอหรือยัง มาแล้วครับ มาแล้วครับ พอดีเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมานะครับ แต่ผมอธิบายรายละเอียดงานให้เขาฟังหมดแล้วนะครับ งานแรกที่ต้องทำเนี่ยก็คือการตามถ่ายสารคดีเบื้องหลังของวงมา ซึ่งจะใช้เปิดในคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีก3 เดือนข้างหน้า ชื่อว่า Dream to Mars ดีมากมิก หลักๆเลยเนี่ย พี่ต้องการให้เธอตามเก็บฟุตเทจเมมเบอร์ของทั้ง5 คน แล้วก็ส่งให้มิกตรวจทุกวีค งานเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงโปร3 เดือนของคุณพอดี และถ้าเธอทำได้ดี พี่จะถือว่าเธอผ่านโปรอย่างสวยงาม เต็มที่เลยนะ ให้สมกับที่เป็นคอนสุดท้าย คอนสุดท้ายเหรอครับ เอ้า นี่มิกยังไม่ได้บอกเธออีกเหรอ แล้วนี่ไอ้หมิงกับไอ้เต้เนี่ย ไม่เล่าอะไรแกฟังเลยเหรอโอ้ยไอ้พวกนี้เนี่ย แต่มันเป็นงานของพี่ไม่ใช่เหรอครับ นี่ จะบอกอะไรให้นะ มันจะเป็นงานของเรา หรือไม่ใช่งานของเรา มันอยู่ที่ใจเรากำหนด
ว่าแต่นี่แกเอาบัตรพนักงานไปแลกกาแฟฟรียังอ่ะ ยังครับ ยังเหรอ งั้นขอยืมบัตรพนักงานไปแลกกาแฟหน่อยดิ ไม่ไหวอะวันนี้ต้องหลายแก้วหน่อยละ อ๋อ ได้ครับ แต่เรื่องคอนเสิร์ตสุดท้าย พี่ยังไม่ได้อธิบายให้ผมฟังเลยนะครับ ก็นี่ไง เดี๋ยวให้หมิงกับเต้เนี่ย อธิบายให้ฟังแล้วกัน ก็ท ยาว ำไม่สนใจด้วย เจอกัน กูว่าแล้ว อีพี่มิกต้องโดดงานอีก ก็เลยเอาของมาให้ท่าดาเราชื่อหมิงนะ ส่วนนี่เต้ เราโป้นะ โอ้อ๋อแป๊บหนึ่ง นี่ กล้องอ่ะ ส่วนไดฟ์อะเดี๋ยวไปวางมันบนโต๊ะให้แล้วกันนะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามไอเต้ได้เลย ผมบอกไปแล้วไง ว่าผมไม่ไปอ่ะ แต่งานการกุศลน่ะ มันดีกับอิมเมจของเธอนะเทม ก็ผมไม่ว่าไงใช่อะไรผมต้องหนา ฮะ แต่พี่ว่าเธอควรไป งานเนี้ยเขาเชิญแต่ดาราแถวหน้าทั้งนั้น ใช้เวลาไม่นานหรอก ยังไงซะเธอก็กลับมาตามตารางงานทัน พี่สัญญาว่าไม่เกิน1 ชั่วโมง เดี๋ยวพี่โทรไปให้เขาเลื่อนเบรกดาวน์มาถ่ายเธอก่อนเลย โอเคนะ แค่ลงลิฟต์ไปแล้วถ่ายชั่วโมงเดียวก็จบใช่ปะ ขอร้องนะเทม เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เลย คุณอ้อยช่วยเลื่อนเทมเขามาถ่ายก่อนเลยได้ไหมคะ ไอซ์เขาโอเคค่ะ ไอซ์เขารอได้ ค่ะ ซาแซงเหรอ ฮะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อะไร หน้าคุ้น เอามาดูดิ ถ่ายอะไรบ้าง แล้วใครปล่อยซาแซงเข้ามาที่นี่อ่ะ พวกพี่เหรอ ใจเย็นก่อนน้องเทม คนนี้เขาไม่ใช่ซาแซงหรอก เขาเป็นดีเรคเตอร์คนใหม่ที่จะมาถ่ายสารคดีให้วงแกอะ ฮะ ไหนบัตรเขาอะพี่มิกเอาไปแลกกาแฟอยู่อ่ะ เอาเป็นว่าไม่มีอะไรหรอกน้องเทม หรอ มึงก็ลบไปที่พี่ถ่ายไปเมื่อกี้ซะ อันนี้เขาลบให้อยู่แล้วนะลบไปเดี๋ยว แต่จริงๆก็มีเยอะนะ ไอ้พวกที่ข้างใครศิลปินจนเนียนมาเป็นทีมงานอะ มันทำหน้าฟาดแบบนี้นะ เดี๋ยวโดน ไม่น่ารักเลยนะเทม ตั้งแต่ EP 1 เนี่ย ลูกฉันก็สู้คนนะ เดี๋ยวเจอโป้ก่อน สอนเหมือนเดิมครับ อีนี่ก็จัด2 อันให้ตลอดเลย บอกเขาไป โสดแล้ว มีอันเดียวจะจีบไหม ฮัลโหล มึงเป็นยังไง น้องๆในวงกูทุกคนน่ารักมากได้เจอใครเราบ้าง เทม เทมตัวจริงน่ารักมากปะ ก็ แล้วงานใหญ่ของน้องคืองานอะไรอ่ะ มึงพอจะบอกได้ไหม พรุ่งนี้จะมีงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่ คอนใหญ่เหรอ ที่ไหน ยังไงกดไปวันไหน เอ้ยไม่ได้ มึงห้ามบอกกูนะ แต่ก็เอาเถอะ แค่กูทำให้มึงมีงานดีๆทำเรารู้ว่า
น้องกูทั้ง5กำลังไปได้สวย ได้อยู่ด้วยกันไปอีกนาน แค่นี้กูก็ดีใจแล้ว มีสคริปต์สัมภาษณ์มาเรียบร้อยนะครับตารางสัมภาษณ์สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนและแฟนคลับของวงมาทุกๆท่าน เข้าสู่งานแถลงข่าวของน้องๆวงมาค่ะอยากดูพาร์ทสุดท้ายอ่ะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนที่มีบัตรเข้างานแล้วให้เข้าทางประตู 2ได้เลยนะคะ ส่วนที่ยังไม่ได้บัตรเขาเรียนสื่อจะอยู่บริเวณ อยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นครั้งสุดท้ายล่ะครับ และสำหรับแฟนคลับที่มีบัตรแล้วเคาน์เตอร์แรกรางวัลจะอยู่ด้านหน้าเวทีค่ะ คืออยากรู้เพราะว่าจะได้รู้ว่าเวลาได้ฟุตมาต้องตัดยังไงอะ ที่มองอยู่เนี่ยคืองงว่าอีพี่ไม่เล่าอะไรให้ฟังเลย แบบไม่เลยเหรอวะ เอางี้มึงก็ถ่ายไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวว่างๆกูค่อยมาอธิบายทีหลัง ส่วนน้องๆอ่ะอยู่ในห้องแต่งตัวนะ มึงไปถ่ายเขาก่อนได้เลย โอเคครับ ครับ เสร็จแล้วครบแล้วไม่มีอะไรแล้ว และเป็นการเป็นทันถ่ายสารคดีจากมุมกล้องเดียวด้วยนะมันก็จะไม่เหมือนกับหลายๆมุมกล้องเนาะใช้มุมกล้องเดียวในการเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ พี่ซันพี่ป้อมน้องเทมมาแล้วครับ มุมกล้องเดียวมันก็จะเหมือนเราเดินตาม เหมือนเราเดินตามเขาไปอย่างเงี้ยในมุมแบบเป็นเราจริงๆอะไรเงี้ยความไบแอสอย่างเห็นได้ชัดชอบอะไรฉันบ้างปะ yeah ก็ไม่ทันไรที่มันก็โดนเธอมาขโมยเอาไป It's all my heart I'm losing them away แล้วมันจะไม่มีวันจบเธอยังไม่เชื่อต้องลองคบ I'ma be the one that babyฉันต้องไปฟ้องต้องไปร้องในที่ไหนที่เธอมาชอบนั้นมาใช้ได้ที่ไหนใครจะไปยอมจะไม่ปราณีประนอมจนกว่าเธอนั้นจะยอมมาเป็น my girl ค่าเสียหายนี้ต้องชดใช้นะรัก All I need is you All I need is youเธอคงมา crash คือมันกระแทกแทรกตัวเข้ามาในใจแล้วเนี่ยชมมันที่ใจฝากเราเอาไว้แม้ว่าเมื่อไรเอาแต่คิดเธอแล้วเธอจะรับประกันยังไงถ้าคิดจะไกลเกลี่ยต้องใช้หัวใจเอามาแลกกันร่วมความสัมพันธ์เอาใจเธอมาซ่อมแต่ฉันอันเพลงมีใบอยู่แล้วถ้าถือว่าหายกันคือเล่นจนจบเพลงเลยว่างั้น Cause all I need, cause all I need is you ขอเสียงปรบมือให้กับวงมาสด้วยครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมยังกดเต้นตามพวกคุณไม่ได้นะครับเนี่ย พวกคุณนี่สุดยอดจริงๆเลยครับดังกว่านี้ได้ไหมดังกว่านี้ได้ไหมโอเค
เคยังไงขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน Mars Break ด้วยนะครับผม และนี่ก็ถือเป็นแค่น้ำจิ้มสำหรับงานที่กำลังจะประกาศในวันนี้นะครับ ทุกคนพร้อมจะฟังกันหรือยังเสียงเบาไปหน่อยพร้อมหรือยังและงานที่กำลังจะประกาศในวันนี้ก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ของวง Mars Dream to Mars ยังไงให้น้องๆทุกคนพูดถึงงานนี้กันเองดีกว่าเนาะเทียมดีกว่า ครับ ยังไง3 เดือนข้างหน้านะครับรับรองได้ว่าสนุกมากกว่านี้แน่นอนครับผมคอนเสิร์ต Dream to Mars นะครับที่พวกเราตั้งใจจะมอบเป็นของขวัญให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรายังมีเซอร์ไพรส์ด้วยครับ ฮะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอครับ ครับแต่ว่าเรื่องอะไรนี้ต้องขออุบไว้ก่อนแล้วกันครับ โอ้โห น่าสนใจขนาดนี้ไม่ซื้อบัตรไม่ได้แล้วใช่ไหมครับทุกคน แต่วันนี้ยังมีอีก1เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเทมเนี่ยจะมาฝากผลงานเดี่ยวด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอเค งั้นขอยกเวทีนี้ให้กับเทมเลยครับผมคือมันไม่มีความเป็นวงอยู่แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเทมส์กำลังทิ้งวงไปนะทุกคนก็แบบรับรู้ได้อย่างนั้นดีกว่าภาพสุดท้ายจ้ะอย่าบอกว่าให้ฟังจนจบเพลงนะโอเคช่วยต่อลมหายใจแค่ได้ทำความรู้สึกนี้เอาไว้ความทรงจำที่ เอาจริงนะ ที่วงมาถึงจุดเนี้ยได้อะก็เพราะเทมแหละพอเทมมีเพลงเดี่ยวและดังกว่าคนอื่นทางเกาหลีก็เลยสนใจอยากได้เทมไปเซ็นสัญญาเดี่ยวกับเขาอะพอเทมตกลงวงก็ต้องยุบเพราะคงไม่คุ้มถ้าค่ายจะลงทุนให้กับ4 คนที่เหลือต่ออะต่อให้วงจะสร้างมาพร้อมกัน5 คนแต่ถ้าโอกาสที่ดีมาถึงเราก็ต้องเลือกให้ตัวเองได้เติบโตไปข้างหน้าใช่ไหมล่ะมาแล้วเหรอ อยากนั่งพักก่อนไหม หยิ่งจริงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอโป้ งั้นเริ่มเลยแล้วกันเนาะกล้องสปีดครับ พูดอะไรถึงเมมเบอร์หน่อยครับ เทม แฟนมิกที่วันเดอร์ฮอลล์พี่ถ่ายผมอยู่ ตอนที่ผมจะขึ้นรถ อยู่จำเขาได้อยู่จำเขาได้ แล้วผมก็เชื่อว่าต้องมีกล้องบางตัวถ่ายติดพี่ แล้วมันก็มีจริง
พี่จะลาออกเอง หรือว่าจะให้ผมมาฟุตนี้แปลผู้ใหญ่ดู แล้วพี่ก็โดนไล่ออก หน้าตาเขาโดดเด่นแหละหน้าตาเขาโดดเด่นแหละเธอถึงจำเขาได้อะแล้วคำว่าซาแซงมันไม่ใช่กันในบริบทแบบนี้จ้ะเขาอาจจะแค่มาเห็นเธอผ่านมาก็เลยมายืนถ่ายรูปเธอก็ได้ เทมฟังพี่ก่อน มันไม่ใช่อย่างที่เทมคิดนะ แล้ววันนั้นใครฮะไม่ใช่พี่เหรอ ได้ข้อมูลไปเท่าไหร่แล้วอะเกี่ยวกับวงผมอะ มันไม่ใช่อย่างที่เทมคิดนะ คือวันนั้นอะ พอ แต่ผมว่า พี่ไปอธิบายคุณเบมิกาดีกว่าครับส่งมาวงผมจะได้ไม่ต้องมาเสียชื่อ กับซาแซงอย่างพี่ เด็กมันต้องโดน เอาอะไรมาเป็นซาแซงก่อนอย่างนี้เขาเรียกว่าซาแซงจ้ะ ส่งมา ถึงไม่มีพี่อะแต่ยังไงวงก็ต้องเสียชื่อเพราะแกอยู่ดีไม่ใช่หรอ อะไรนะ ทำไมมาอ้างว่าไม่อยากให้วงต้องเสียชื่อ จริงๆแล้ว แกแค่ไม่อยากให้ตัวเองต้องเสียชื่อเพราะพี่จะรู้ว่า แกเห็นแกตัวแค่ไหนต่างหาก ก็เข้าใจในมุมของเขาแต่ไม่เรื่องจริงใช่ไหมล่ะ แกก็แค่ คนที่พอจะประสบความสำเร็จกับคนอื่นเขาหน่อย ก็มองไม่เห็นว่า คนที่อยู่ด้วยกันมา เขาก็มีหัวใจเหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเปิดตัวบริษัทผมนะครับ ผมขอขอบคุณทุกการซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ ลูกค้า และ ผู้ใหญ่ใจดีด้านไอทีทั้งหมด ขอบคุณมากนะครับ เชียร์ครับ ไม่เคยสนใจว่า คนข้างหลังไม่จะรู้สึกยังไงอ่ะ คนอย่างแกอ่ะ ก็แค่ คนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญ ของคนที่ร่วมเดินทางด้วยกันมา ไม่ชอบฟอนต์เลยอะแล้วขอให้มันเล็กลงได้ปะคือมันเลยโลโก้มาแล้วนะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ มันมีตรงไหนสื่อถึงช็อปอ่ะ ถามจริงๆเถอะแกทำลงไปได้ไงวะ อยู่ๆพอมีโอกาส ก็ทิ้งคนที่อยู่กันมาตั้งหลายปี เอาตัวรอดไปคนเดียวอะ เขาทั้งคิดว่าเป็นคนประเทศเดียวกัน ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม เมื่อกี้ คุณดาครับสวัสดีครับคุณดาครับคุณดามีอะไรแนะนำธุรกิจรุ่นใหม่ แล้วสิ่งที่คนอื่นเขาทำให้แกตอนที่แกงานเยอะกว่า มันไม่มีความหมายในสายตาแกบ้างเลยเหรอวะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะ แกรู้ปะสิ่งที่แกทำอะแม่งทำให้คนที่อยู่ข้างหลังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าที่ผ่านมา เขาจะเสียเวลาอยู่กับแกทำเพื่อแกไปทำไมตั้งหลายปีอะแกไม่โคตรเห็นแก่ตัวเลยอะ พี่ไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้
ทั้งที่พี่ไม่รู้อะไรเลย รู้ดิ รู้ดีเลยแหละ ว่าคนอย่างแกแม่งเป็นคนแบบไหนอะแล้วก็รู้ด้วยว่า คนที่โดนทิ้งอะแม่งเจ็บยังไงไม่ควรจะต้องทิ้งอะมันไม่เจ็บเหรอวะพอจะมาถึงตรงเนี้ยพี่นึกออกว่ามันง่ายไอ้คนที่โดนทิ้งเนี่ยแม่งก็เข้าใจง่ายแหละว่าเจ็บไล่คนที่ต้องทิ้งอ่ะมันก็เจ็บพอๆกันแหละ นี่เพลงของ ETC ป่ะใครเจ็บกว่าเสาร์นี้สรุปกูจองให้มึงไปงานเลี้ยงรุ่นนะอวดเขาไปเลยว่ามึงอ่ะเป็นไดเรคเตอร์แล้วก็เอาเรื่องอีไปเมาให้คนอื่นฟังเลยนะว่ามันชั่วแค่ไหน ส่งหน้ารูปเทมมาด้วยจ้ะ มึง กูมีคำถาม ว่า คนที่ทิ้งคนอื่นไปอ่ะ เขาเจ็บกันไหมวะ อารมณ์ไหนวะเนี่ยโป้หรืออีเอิญมาพูดอะไรกับมึง ไม่เกี่ยวกับมัน กูอยากรู้ของกูเอง ว่าคนที่มันทำแบบนั้นอ่ะ มันจะมาเจ็บเองได้ไงวะ แล้วถ้าเขาเจ็บ เขาจะทำไปทำไม กูไม่รู้ ถ้ามึงอยากรู้ มึงก็ลองถามเขาดู บอกผมหน่อย ว่าพี่เป็นแฟนคลับหรือซาแซงกันแน่ ไม่ได้เป็นทั้งสองอย่าง ใช่ พี่อาจจะเคยรับงานจากแฟนคลับ เคยไปงานของแกก็จริง
แต่ก็แค่ครั้งเดียวไม่คิดว่าแกจำได้ก็พี่ไม่เหมือนคนอื่นพี่หล่อสุดในกลุ่มบอกไปสิพี่อุ้มเด็กพี่เป็นคนดีเอาเถอะแต่ตอนนี้พี่ไม่ได้ทำแล้วพี่แค่งั้นพี่ก็ทำงานของพี่ต่อไปเถอะพี่เขาถ่ายสวยแล้วสิพี่ทำงานดีพี่ทำให้ผมได้เห็นเพื่อนในแบบที่ผมไม่ได้เห็นมานานแล้วผมก็พอได้อยู่มีสีตัดด้วยโอเคครับครับขอบคุณมากครับ บอกได้ไหมว่าทำไมถึงเจ็บถ้าต้องให้ทำต่อคนที่พี่อยากรู้จักที่สุดคือนาย คือแกนะ ตอนแรกมันก็จะไอ้นั่นแล้วล่ะเมื่อวานผมยังไม่ได้โฟดีๆเลยอะครับไม่มีเวลาแล้วโป้เทมก็จะไปเกาหลีละแต่ผมเพิ่งรู้จักเทมได้แค่วันเดียวเองนะครับถ้าจะสัมภาษณ์ก็ต้องสัมภาษณ์ตอนนี้แหละจริงๆแล้วแกรู้สึกยังไงขอโทษที่ตอนนั้นคิดว่าฉันต้องไปฟ้องต้องไปร้องในที่ไหนที่จะมาทำนั้นมันใช่ได้ที่ไหนใครจะไปยอมจะไม่ประนีประนอมจนกว่าเธอนั้นจะยอมมาเป็นมา girl ค่าเสียหายนี้ต้องชดใช้นะรัก all I need is youโอเคครับเพลงเขายังโชว์ไม่หมดเนาะมันน่าจะมีอีกหลายเพลงเขาว่าใส่ตอนที่เมื่อกี้ฟังเพลงพอดูตอนจบหน่อยว่าตอนจบเขาจะใส่มากี่เพลงอะไรเงี้ยก็ใส่มาแค่2เพลงนะก็คือ All I Need กับตัวไม่ใช่บังเอิญนะโอเคเรื่องราว EP 1นะครับผมก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวได้ดีเนาะมันเปิดตัวด้วยคำถามว่าสรุปแล้วคนที่ถูกทิ้งหรือคนที่ทิ้งไปใครเจ็บกว่านี่จะเป็นเพลงของ ETC ขึ้นมาทันทีถ้าน้องๆดูวงนี้แล้วอาจจะไม่รู้จักวงของ ETC ก็ลองไปหานะครับว่าใครเจ็บกว่า โอเคทีนี้เรื่องราวเป็นยังไงนะครับผมก็คือมันเปิดมาง่ายๆแหละ simple เหมือนที่เราเห็นในเทรลเลอร์เนาะว่าวง Mars เนี่ยมันจะยุบวงเพราะว่าตอนเทมส์เขาต้องไปอยู่ที่เกาหลีนะครับผมทุกคนก็รู้ประเด็นนี้กันเหมือนกันหมดนะฮะแต่ความที่ต้นเทมส์อยู่เกาหลีเนี่ยมันยังไม่รู้รายละเอียดหรอกว่าไปเพราะอะไรเทมส์อยากไปหรือเปล่าหรือเทมถูกแรงกดดันให้ไปแล้วรู้สึกว่ามันมีความอะไรบางอย่างที่เทมไม่ได้อยากไปและเทมก็ไม่ได้อยากแยกจากเพื่อนแต่มันถูกส่งด้วยแรงอะไรบางอย่างเช่นอาจจะมี
คุณเพมิกาที่เหมือนเจ้าของนะครับผมแบบผลักดันให้ไปแรงเชียร์จากต่างๆหรืออะไรบางอย่างที่เป็นเงื่อนไขเพื่อให้ตัวเทมส์ต้องไปอยู่ที่เกาหลีมันทำให้ตัวเทมเขาต้องเลือกไปทางนั้นแม้จะไม่อยากเลือกเลยก็ตามขณะเดียวกันเพื่อนอาจจะมองเห็นในมุมของเขาโดยที่ไม่รู้ว่าเหตุผลของเขาคืออะไรแต่มองเห็นในมุมแค่ว่าแกไปได้เติบโตที่เกาหลีพวกฉันก็ต้องออกจากวงสินะเพราะว่าเขาไม่อินเวสกับฉันต่อบริษัทจะไม่ลงทุนกับฉันต่อวงก็ต้องถูกยุบนะเพราะเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแบบเป็น2มุมมองที่มันไม่เข้าใจกันคนนึงก็รู้สึกว่าฉันถูกทิ้งและแกเข้าไปได้ดีมันก็จะให้ความฟีลลิ่งเทียบเคียงกับตัวของโป้ที่เจอเหมือนเอิญทิ้งไปเนาะขณะเดียวกันตัวของทีมส์เนี่ยก็บอกว่าฉันเนี่ยไม่เหมือนเอิญหรอกเอิญน่ะทิ้งโป้ไปโป้พยายามจะเปรียบเทียบการทิ้งนั้นเนี่ยระหว่าง2คนน่ะมีความคล้ายกันแต่คุณอย่าลืมนะฮะว่าการที่คุณจะทิ้งใครสักคนไปหรือคุณจะเดินออกจากใครสักคนไปหรือคุณจะทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยมันมีเหตุผลที่มันแตกต่างกันเอิญอาจจะทิ้งโป้ไว้เพราะรู้สึกว่าโป้หมดประโยชน์กับเอิญแล้วก็เลยทิ้งไว้แบบนั้นและตัวเอิญก็ไปได้ดีในเส้นทางของเอิญเป็นเจ้าของบริษัทเอิญช็อปอะไรก็ว่าไปแต่ขณะที่ตัวเทมส์เขาไม่ได้ทิ้งทุกคนไว้เพราะแค่รู้สึกว่าพวกทุกคนน่ะเป็นแค่แรงส่งให้เขามาถึงจุดนี้แต่เขาทิ้งทุกคนไว้เพราะเหตุผลบางอย่างหรือเปล่าเช่นถูกบังคับต้องไปเป็นไอดอลแม้เขาจะไม่อยากทิ้งเลยก็ตามมันอาจจะมีเหตุผลเบื้องหลังบางอย่างแหละที่ทำรู้สึกว่าเขาก็เจ็บเหมือนกันสิ่งที่ทำให้รู้ว่าตัวของเทมมันเจ็บมากๆคือตอนที่มันดูคลิปแล้วมันเห็นสิ่งที่เพื่อนทำในวันที่เหมือนกับทุกอย่างกลับไปเป็นวันเริ่มแรกที่วงยังรักกัน5คนแต่วันนี้เหมือนวงมันไม่รักเขาอีกแล้วมันเหมือนตัวเขาออกจากวงไปแล้วเพราะตั้งแต่เพื่อนรู้ว่าเขาจะไปมันเลยเหมือนกับอยู่กับคนละเส้นทางและเดินเป็นทางคู่ขนาน4คนเดินไปทางนึงเราเดินไปอีกทางนึงสิ่งนี้แหละมันทำให้ตัวของเทมรู้สึกโดดเดี่ยวขึ้นมาและเหงาขึ้นมาฝั่งนั้นน่ะเทียบกันแล้วนะถ้าเทียบในเชิงของความสักเซสความประสบความสำเร็จโอเคฝั่งนั้นโดนทิ้งและโดนทอดทิ้งให้วงต้องยุบไปต่างคนต่างมีเส้นทางแต่เขายังมีความเป็นเพื่อนกันอยู่มีความเป็นเฟรนด์กันอยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งของตัวเทมเขาไปก็จริงได้ดีก็จริงแต่เขาไปอย่างโดดเดี่ยวเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกและเหตุผลที่มันต่างกันเหตุผลฝั่งนี้ควรจะโกรธไหมก็อาจจะโกรธได้แหละแต่ก็มันมีเหตุความจำเป็นที่ต้องไปนี่แต่มันก็โกรธด้วยความรู้สึกคือก็แกได้ดีเลยแกก็ทำแล้วมันก็ถูกมันเป็นเหตุผลที่มันดูน้อยใจแล้วมันทำให้ตัวเองรู้สึกว่าแย่แล้วก็รู้สึกแย่กับตัวของเทมส์ไปด้วยขณะเดียวกันฝั่งของเทมส์มันก็มีเหตุผลของมันถูกไหมฮะแต่ฝั่งของเทมส์มันก็มองในเรื่องของความรู้สึกมันเสียใจกว่าเนาะเพราะมันรู้สึกว่าการที่มันเดินไปแบบนั้นเนี่ยมันโดดเดี่ยวคนเดียวนะจากการที่มีเพื่อน5คนช่วยเหลือกันมาแต่กลายเป็นเขาโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวแต่ฝั่งนี้ยังมีเพื่อนอยู่เพราะฉะนั้นมันให้น้ำหนักคนละเรื่องที่ต่างกันฝั่งนี้มองว่าแกโดดเดี่ยวแกก็เก่งแต่มันไม่รู้หรอกความโดดเดี่ยวนั้นมันทรมานแค่ไหนมันอาจจะทรมานการที่ไม่ต้องไปแล้วอยู่กับเพื่อนซะอีกก็ได้การที่คุณจะไปอยู่เกาหลีไปดังที่นู่นกับการที่เลือกอยู่กับเพื่อนเทมอาจจะอยากเลือกอยู่กับเพื่อนมากกว่าก็ได้แต่มันทำไม่ได้แล้วด้วยเงื่อนไขในตอนนี้เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันน่าจะมีเหตุผลเบื้องหลังแหละที่ทำให้เทมรู้สึกว่าฉันรู้สึกแย่มากๆที่ฉันจะต้องเดินจากไปขณะเดียวกันรู้สึกว่าพอฟังเหตุผลของเทมปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเหตุผลของฝั่ง4คนมันมีน้ำหนักไหมมันก็อาจจะมีน้ำหนักแหละที่โอเคเราทำมาเต็มที่ขนาดนี้แล้วแต่เราเหมือนทำเป็นแค่เหมือนเป็นลมใต้ปีกให้กับคนนั้นที่เขาไปเกาหลีส่วนพวกเราก็หมดประโยชน์เนาะมันก็เป็นการมองแบบเนกาทีฟนิดนึงแง่ลบนิดนึงมองแบบว่ากดตัวเองให้รู้สึกว่าแย่แล้วก็รู้สึกน้อยใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่ดีกับเพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนกันมามันก็เลยเป็นความรู้สึกที่น่าจะเคลียร์กันยากนิดนึงเพราะมันคือความเข้าใจผิดแต่อะไรแบบเนี้ยมันต้องอยู่ที่ต้นต่อว่ามันจะชนะใจได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาเป็นว่าตอนที่เราดูเทรลเลอร์กันเนาะว่าเทมส์อยากจะกลับมาดึงวงมารวมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากให้พี่โป้เป็นแรงช่วยให้เขาวงกลับมาเหมือนเดิมฉะนั้นการที่4คนเนี่ยจะกลับมารวมวงเหมือนเดิมมันก็ต้องไปดูว่า4คนเนี่ยเข้าใจผิดตัวเทมส์ในบริบทแตกต่างกันอย่างไรเราคิดว่า4คนก็มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันเนาะไม่ว่าจะเป็นเราขอเลขชื่อในตัวละครแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นตัวจุงหรือว่าจะเป็นตัวของแบบเปปเปอร์ดีแลนหรือนาโนแล้วว่าแต่ละคนมีเหตุผลที่แตกต่างกันแต่ถ้าให้เดานะครับผมเราคิดว่าอย่างนาโนอย่างเงี้ยเป็นมักเน่ของวงเนาะเป็นน้องเล็กของวงเพราะฉะนั้นเราว่าเขาเป็นคนที่เป็นจุดศูนย์รวมใจของวงอยู่แล้วเราจะเห็นตอนในเทรลเลอร์เขาจะเหมือนมีต้นไม้ที่เขาต้องมาผูกป้ายอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมักเน่เป็นคนเอาเข้ามาคือตัวของนาโนเป็นคนเข้ามาเพราะฉะนั้นนาโนเป็นคนที่อยากจะให้วงรวมกันมากที่สุดไม่อยากให้วงขาดไปเลยเพราะฉะนั้นเขาจะไม่อะไรมากมายสำหรับเรานะรู้สึกว่าน่าจะไม่ยากแต่น่าจะแค่เหมือนกับแบบรอให้พี่ๆทุกคนกลับมารวมตัวกันก่อน
แล้วนาโนจะตามมาเราว่านาโนก็น่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งดีแลนดูหัวแข็งสุดเลยเพราะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าสายเขาไม่เอาใครอยู่แล้วถูกไหมเป็นแรปเปอร์ฉะนั้นเราว่าดีแลนน่ะมันคือการที่เหมือนกับแบบถ้ายูแน่จริงแล้วยูเก่งจริงยูก็พิสูจน์ให้สิว่ายูเก่งจริงพอจะชนะไออะไรแบบเนี้ยเพื่อจะดึงไอกลับไปเราว่าดีแลนก็จะเป็นประมาณแบบนั้นนะฮะเพื่อพิสูจน์ตัวเองนิดนึงถ้าจะเอาดีแลนกลับก็คงจะเป็นในเชิงนั้นส่วนตัวของจุงก็คือน้องนัทเนาะแล้วก็เปปเปอร์ก็คือตุ้ยเราไม่รู้ว่า2คนนี้เป็นคาแรคเตอร์ประมาณไหนแล้วต้องยังไงนะฮะแต่เรารู้สึกว่ามันถ้าให้ลองเดานะเราว่าจะมีคนหนึ่งที่ยากมากๆเลยซึ่งเราคิดว่าให้ยากมากแล้วดูจะมีภาษีที่ดูจะแบบยากได้ดูเป็นคนที่ดูแบบเหมือนจะเงียบๆแต่ดูเอาเรื่องสุดเราคิดว่าอาจจะเป็นน้องนัทในบทของตัวจุงก็ได้ดูจะเอาเรื่องสุดซึ่งคนเนี้ยน่าจะยากนะแล้วคนเนี้ยอาจจะต้องใช้แรงช่วยที่ไม่ใช่มาจากตัวของเทมโดยตรงอาจจะต้องเป็นโป้มาช่วยหรือเปล่าประมาณนี้หรือโป้ก็ช่วยทุกคนนั่นแหละแต่คิดว่าโป้อาจจะต้องช่วยตัวของจุงมากสุดหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่าถ้าให้เรื่องมันเป็นเรื่องของเทมโปซะจริงแต่รู้สึกว่าถ้าโป้มันเปิดมาเป็นคาแรคเตอร์ที่เป็น LGBT อยู่แล้วเป็นเกย์อยู่แล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีแรงดึงดูดกับใครสักคนหนึ่งในวงเช่นกันที่ไม่ใช่เป็นแค่ตัวของเทมส์ให้เทมมันได้มีความหึงบ้างเนาะในการเขียนบทเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันอาจจะเป็นตัวของน้องนัทก็ได้ในบทของจุงเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนที่ต้องใช้โป้ไปช่วยในการดึงกลับมาส่วนของตัวเปเปอร์หรืออีกคนนึงไม่รู้แล้วอีกคนนึงเนี่ยมันน่าจะเป็นบทที่คือเราพยายามจะเดาว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเขาอยู่แล้วหรือมีเหตุผลจะเป็นอยู่แล้วก็ได้ที่ก็อาจจะยินดีกับการยุบวงว่าก็โอเคนะยุบวงฉันจะได้ไปทำเรื่องของฉันเช่นมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วมีเรื่องที่บ้านอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าวงเนี่ยมีเงื่อนไขบางอย่างเช่นมีแฟนแต่เขามีแฟนเพราะฉะนั้นเพราะเราเคยเห็นในตัวอย่างว่าเทมส์บอกว่ามีแฟนไม่ได้ต้องระยะห่าง5 เมตรเลยใช่ปะก็คิดว่าจะเป็นแบบนั้นก็ได้ว่าเป็นไปได้ไหมว่ามีใครสักคนหนึ่งไม่ตัวจุงหรือตัวเปเปอร์นี่แหละที่มีแฟนหรือมีเหตุผลจะเป็นของครอบครัวหรือที่บ้านก็เลยยุบวงก็ไม่ได้อิดออดจริงๆก็ดีใจด้วยซ้ำแต่ก็ต้องอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆก็เลยทำเป็นโกรธตัวของเทมไปด้วยในตัวก็อาจจะเป็นฟีลลิ่งแบบนี้ก็ได้แล้วรู้สึกว่างั้นจริงๆทุกคนน่ะมันมีเหตุผลในการที่จะไปดึงกลับมาแต่ความน่ากลัวของการดึงกลับมาเราว่าไม่ยากเท่ากับการที่ว่าจะทำให้วงมันกลับมารวมกันได้ยังไงในเมื่อในทุนไม่เห็นด้วยเขาจะพิสูจน์ตัวเองยังไงให้ CEO เห็นด้วยว่าโอเคเธอไม่ต้องไปเกาหลีก็ได้แล้ววงนี้ควรอยู่ต่อไปแล้วว่าอันเนี้ยน่าสนใจมากๆว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองยังไงงั้นแล้วว่าการเปิดเรื่องแบบเนี้ยก็ดูแบบทำให้เราได้ตั้งคำถามเยอะแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจว่าเรื่องจะพาเราไปทางไหนแล้ว4ตัวละครเนี่ยเขามีปมอะไรที่เหมือนเทมส์หรือเปล่าอย่าง EP เนี่ยแหละว้าวมากที่ว่าเทมส์ก็มีปมนะสิ่งที่เวลาตอนชอบฉากที่เทมกับโป้พูดกันมากว่าที่โป้เหมือนกับแบบใส่อารมณ์ไปเต็มที่เลยเพราะเขาคิดว่าคนแบบเนี้ยเหมือนเขาใช้ความคิดแบบชุดเดียวกันเหมือนเป็น stereotype เนาะว่าคนแบบนี้เป็นประเภทเดียวกันเหมือนกันตัดสินคนจากแบบนี้เลยนะครับผมมันก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นเหมือนกันแต่พอเขาเห็นสิ่งที่เทมส์ตอบกลับมาโป้ก็มีช็อกเหมือนกันว่าไม่ว่ะเขามีอารมณ์อยู่ในนั้นเขามีความโกรธอยู่นั้นเขามีความน้อยใจอยู่นั้นเขามีความรู้สึกผิดอยู่นั้นจริงๆมันไม่เหมือนกับที่เขาคิดเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาอยากจะรู้จักตัวเทมส์ให้มากขึ้นกว่านี้แล้วเขาก็แอบชอบมาอยู่แล้วต้องเห็นภาพมันก็แน่นอนก็ต้องรู้จักมากขึ้นอยู่แล้วเช่นกันเทมส์ก็คงจะแอบชอบโป้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้แอบชอบโป้แต่เหมือนประทับใจในตัวโป้ที่อยู่ดีก็อุ้มเด็กขึ้นมามันเลยหน้าตาโดดเด่นไงแต่จริงๆก็อาจจะไม่ใช่ข้อเด็กแล้วแต่หน้าตาพี่เขาก็หล่ออยู่แล้วก็เห็นเดินผ่านปุ๊บก็คนนี้หล่อๆไม่เคยเห็นมาก่อนซาแซงหล่อมีไม่เยอะครับพอมันหล่อปุ๊บนี่มันจะแบบมันเด่นมันก็ต้องส่งมีการแบบมองกันบ้างเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวละคร2คนเนี่ยมันมีจุดที่อยากจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่แล้วมากขึ้นไปอีกนะโอเคเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้การจะไปสู้กับค่ายเราว่ายากกว่างั้นคิดว่าลำดับเรื่องไป12 ตอนเนี่ยคงจะไล่ไปจากการที่เอาแต่ละคนกลับมาให้ในวงให้ได้ก่อนอาจจะตอนละ1 คนเลยก็ได้4 คนก็4 ตอนถูกไหมครับเรื่องถึงความรักอีกแล้วว่า EP หน้าก็ยังไม่ได้รักกันขนาดเรายังไม่ได้รู้สึกอินเลิฟแต่จะมีความเป็นห่วงเป็นใยกันแล้วว่าน่าจะสัก EP 3 EP 4เนี่ยน่าจะเริ่มตกหลุมรักแล้วเริ่มแบบอินเลิฟแล้วแล้วก็เป็นการเคลียร์ตัวละครอีกสัก4 EP ก็8 ตอนเข้าไปแล้วถูกไหมกับค่ายสัก EP นึงเรื่องก็น่าจะเป็นประมาณนี้ทีนี้เรารู้สึกว่า
พอเป็นภาพดีทวีสุขเราจะเห็นความจริงจังของบทแล้วก็ความละเอียดของบทคือค่ายเนี่ยไว้ใจได้เรื่องความเป็นเหตุเป็นผลของตัวบทนะฮะถ้าสมมติเขาไม่ใส่ตัวละครที่มันดูแบบเบียวจนเกินไปเข้ามามันจะมีความรู้สึกว่าด้วยบทเขาเขียนมามันค่อนข้างจะสมูทในเรื่องเหตุและผลของมันอยู่แล้วและทำการบ้านมาดีนะครับผมทีเนี้ยก็ตอนแรกวันๆอยู่ว่ามันจะมีความขายเคมีได้ไหมนะเพราะว่าความเป็นภาพดีเขาชอบทำแบบมีความเหตุผลและจริงจังสูงแต่พอเห็นรู้สึกว่าโอ้เขาก็เคมีกระจุยกระจายกันอยู่นะก็เล่นดีอยู่นะก็คือแบบถึงตัวละครยังไม่รักกันแต่เขาก็สาดเคมีกันกระจายอยู่อย่างเงี้ยชอบการเหมือนกับตอนที่มันร้องไห้ใส่กันเลยมันรู้สึกว่าโหน้องเอสก็เล่นดีมากๆวิลเลียมก็เล่นแบบดีมากคือร้องไห้กันได้แบบทันทีทันใดอย่างเงี้ยคือไม่รู้จะบิวกันมายังไงแหละแต่รู้สึกว่าพอความเป็นร้องไห้ออกมาสายตาที่มันส่งออกมามันดูแบบดรามาติกแล้วมันดูเข้ากันได้มากๆแล้วว่าตอนนี้ก็คือสิ่งที่แบบโอ้โหอยากจะแบบชมแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าภาพดีดึงความเป็นตัวละครวายของสองคนออกมาได้ประมาณนึงเลยจากเคมีแล้วก็การที่เราเคยเห็นเขาเล่นครั้งแรกอะเนาะเรารู้สึกว่าเนี่ยประทับใจนะรู้สึกว่ามันก็รู้สึกสอบผ่านในการที่จะดึงเคมีของสองคนนี้กลับมาให้รู้สึกว่าเราสองคนนี้นะมันจะมีอะไรบางอย่างไอ้นั่นต่อกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยให้เราน่าติดตามต่อไปโอเคทีนี้ประเด็นที่อยากจะพูดถึงคือเรื่องของสัมภาษณ์งานละกันอีกส่วนหนึ่งเนาะตัวของโป้เนี่ยเขาไปสัมภาษณ์งานจริงๆคนจริงใจก็ดีนะครับผมแต่คนจริงใจมันจริงใจมากไปเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องในการสัมภาษณ์งานเนาะก็เห็นด้วยแหละว่าคุณไปสัมภาษณ์งานอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องตอบเรื่องจริงทุกเรื่องไม่ได้เชียร์ว่าให้ตอบโกหกนะครับผมแต่คุณไม่จำเป็นต้องบอกหมดเข้าใจไหมมันคือการเลี่ยงบาลีมันคือการที่เหมือนแบบมันไม่จำเป็นต้องพูดในสิ่งทุกอย่างที่เราควรจะพูดเช่นเราอาจจะพูดแค่ว่ามีปัญหาทางบ้านแล้ววันนี้ผมเคลียร์จบหมดแล้วผมพร้อมที่จะทำงานแล้วเขาถามว่าปัญหาทางบ้านจบแล้วหรือยังจริงๆยังต้องแบบมีปัญหาเราจะบอกจบแล้วครับเคลียร์แล้วจริงๆผมรู้สึกผมจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วผมคิดว่าจะไม่เกิดถ้าจะปัญหาทางบ้านอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกหรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแต่ไม่ต้องไปบอกตรงๆว่าเป็นเรื่องกับแฟนตอนนี้คือเลิกกับแฟนแล้วก็เลยกลับมามันเป็นเรื่องคือคนเรามันเข้าใจนะว่ามันจริงใจแต่พอมันเป็นเรื่องของ emotional อ่ะแล้วคนที่เขาไม่ได้อินกับเรื่องแฟนเช่นผู้หญิงเขาอาจจะโสดก็ได้มันอาจจะรู้สึกว่าอะไรอ่ะเธอทำอะไรอยู่ที่เธอบ้าความรักเธอคลั่งรักขนาดนี้หรอมันก็คลิงกี้นิดนึงมันก็อาจจะกลายเป็นว่าตัวของเขาไม่เชื่อใจอีกมันดูแบบภาพลักษณ์เสียเพราะฉะนั้นก็ต้องโกหกบ้างหรือไม่บอกบ้างในบางเรื่องเนาะไม่ต้องบอกหมดเนาะไม่ต้องจริงใจจนเกินไปเห็นไหมตอนหลังเราไปสัมภาษณ์งานนี้ไม่จริงใจก็ได้งานเห็นปะก็มีความแอบโกหกอยู่นิดนึงว่ารู้จักมาก่อนหรือเปล่าทุกนั้นแต่ก็ชอบความที่แบบว่าใช้โพยมาบอกนะนี่ไงต้องเตรียมตัวมานะท่องมาอะไรอย่างเงี้ยทำให้ไว้ใจมากขึ้นนะซึ่งพอเราเห็นใน EP นี้เฉยๆผู้จัดการมีความขี้เกียจเนาะแล้วเขาจะเน้นมากๆเลยว่าผู้จัดการพี่มิกเนี่ยดูไม่ค่อยสนใจงานนู่นนี่นั่นเลยและพี่มิกก็ดูแสบๆอยู่เราคิดว่าพี่มิกก็อาจจะมีบทสำคัญเหมือนกันที่ทำให้วงเนี่ยมีโอกาสที่ทำไมถึงโดนยุบแล้วทำไมถึงแบบมันเกิดปัญหากันแล้ววะในวงมันอาจจะมีเพราะพี่มิกเนี่ยเป็นต้นเหตุด้วยส่วนหนึ่งก็ได้เพราะเป็นผู้จัดการที่ต้องดูแล5 คนมาก่อนเนาะก็อาจจะเป็นประเด็นตรงนี้ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่เก็บไว้ก่อนแล้วจากเราคิดว่า CEO ก็น่าจะร้ายสุดเหมือนกัน CEO คงจะแบบว่าโอเคฉันมองเป็นเรื่องเม็ดเงินไงอะไรที่มันไม่ได้เงินก็คงไม่ทำก็ตรงนี้ก็เข้าใจได้มันเป็นเรื่องของ business เนาะทีนี้มันเรื่องของเอิญกับตัวของโป้เอิญนี่ก็เรายังไม่รู้เหตุผลของเอิญที่แท้จริงนะแต่ดูแล้วเหมือนกับว่าพอเล่าฝั่งโป้เหมือนเอิญจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนทิ้งโป้ไปขณะที่ใบเฟิร์นเขาจะช่วยโป้ตลอดเวลาเนาะแล้วก็มีบ้านเบสของตัวเองให้ค่าจ้างสรุปเลยผมจ้างไปถ่ายรูปนะครับผมก็คืองานดีมากงานเนียบมากแต่ทีเนี้ยรู้สึกว่ามันมีการพูดถึงเรื่องของว่าแฟนคลับและซาแซงจริงๆแฟนคลับกับซาแซงมันก็ต่างกันนิดนึงซาแซงคือคนที่ติดตามตลอดนะผมไปทุกที่หัวเขาเป็นไหนก็อยากจะตามไปนะครับผมแฟนคลับก็คือแฟนคลับที่มารวมตามงานปกติแต่ไม่ว่าจะสถานะไหนโอเคมันก็จะมีแบรีเออร์ของมันในการที่เราจะเป็นแฟนคลับได้แค่ไหนเป็นซาแซงแบบไหนหรือคุณไม่เป็นซาแซงแต่ซาแซงจริงมันก็ไม่ดีถ้าคุณไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเขานะห้ามเด็ดขาดแต่พอเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันทำให้คนสับสนว่าการมาเป็นแฟนคลับครั้งเดียวมาเป็นซาแซงเลยเหรออะไรเงี้ยไอตัวของเทมส์มันก็รีบตัดสินจนเกินไปแต่ก็เข้าใจบางทีมันก็เหมือนจะเนียนมาสมัครถามว่าในวงการนี้มีเยอะไหมมีคนอย่างใบเฟิร์นมีไหมมีใช้หน้าที่การงานมีชอบจ้างเขาเป็นพรีเซนเตอร์เอาดาราที่ชอบเป็นพรีเซนเตอร์ทำได้นะครับผมแล้วก็จะได้ถ่ายรูปก่อนกับเขาได้เจอตัวจริงก็ได้คุยกับเขามันมีฟีลแบบนี้เยอะนะครับผมไม่น้อยเลยวงการบันเทิงเนี่ยมีเยอะมากพวกแอบแฝงเขาเรียกว่าแฟนคลับแอบแฝงมาในหลายรูปแบบนะครับผมถามว่าพี่แฮมเป็นไหมก็เป็นสมมติว่าพี่แฮมเป็นแฟนคลับเตนิวอย่างเงี้ยแล้วพี่แฮมมีโอกาสได้เข้าเหมือนกับแบบได้เข้าไปในงานอย่างเงี้ยได้เข้าไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ยพี่แฮมก็ดีใจมากแล้วมันก็เหมือนกับใช้หน้าที่การงานโดยไม่ชอบป้าถูกป้า
สมมติเราเป็นแฟนคลับแบบโอ้โหเตนิวเราชอบเตนิวมากเลยอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีวันหนึ่งเราแบบได้ถือไมค์เดินเข้าไปในงานแล้วก็สัมภาษณ์อย่างเงี้ยก็คงจะมีความสุขอ่ะมันก็เหมือนกับก็ใช้หน้าที่การงานไม่ชอบเหมือนกันสำหรับเรารู้สึกว่ามันก็มีผลของมันอยู่แต่ไอ้ผลตรงนั้นน่ะมันอยู่ที่ว่ามันอยู่ในบริบทที่มันมีกาลเทศะถูกต้องหรือเปล่าเช่นสมมติพี่แฮมดีใจมากเลยที่ได้ไปสัมภาษณ์เตนิวแต่มันก็อยู่ในกาลเทศะด้วยว่าเรามาทำงานมันก็ต้องได้งานหรือว่าก็ต้องสัมภาษณ์จริงๆจังๆในฐานะที่เราเป็นช่องอาจจะไม่ใช่เหมือนกับแบบโอ้ฉันแบบดีใจมากเลยทำนู่นทำนี่ทำเรื่องส่วนตัวมันก็คงไม่ใช่มันก็คงมีบริบทของมันนะเนาะที่แตกต่างกันออกไปแต่ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าการเป็นซาแซงหรือแฟนคลับมันก็จริงๆมันถูกมองว่ามันอาจจะเป็นภัยจริงๆต่อศิลปินในเชิงของการรู้ข้อมูลเชิงลึกเพราะว่าเราชอบประโยชน์หนึ่งที่เหมือนกับตัวของใบเฟิร์นพูดว่ากิ๊บไม่ต้องบอกฉันหมดกิ๊บไม่ต้องบอกฉันหมดเพราะฉันกลัวหลุดมันก็เป็นไปได้เพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่าพอมันมีอะไรหลุดออกมามันทำให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนหรืออย่างมันผิดพลาดไปเนาะอย่างโปรเจกต์ลับอย่างเงี้ยถ้าบอกตัวของใบเฟิร์นเรื่องอาจจะพังก็ได้เพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับเขาเป็นแบบเมนของด้อมนี้ทั้งวงนี้ทั้งวงเนาะที่อยู่วงนึงจะมันแตกมันคงจะแบบช็อกมันอาจจะแบบโอ้โหหลุดปากพูดออกไปก็ได้มันก็ต้องเป็นความลับจริงๆมันเรารู้สึกว่างานบางงานมันก็ต้องมีพื้นที่ของมันในแบบนั้นนะฮะเราเลยรู้สึกว่าโอเคที่เขาจะอธิบายเรื่องเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือซาแซงในรูปแบบนี้เนาะแต่ก็ต้องดูนิดนึงว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเล่าเรื่องนี้ต่อไปในมุมแบบไหนเพราะรู้สึกว่าสุดท้ายแฟนคลับและหรือจะเป็นซาแซงก็คือหนึ่งในแฟนคลับเนี่ยจะเป็นพลังงานสำคัญให้วงนี้ยังอยู่ต่อไปได้ใน EP ท้ายๆเพื่อนก็ต้องรอดูว่าจะเป็นประมาณไหนโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับการวิเคราะห์ EP ที่1เนาะถือว่าโอเคมากๆเลยกับการเปิดตัว EP 1ถือว่าทำได้ดีแล้วก็น่าลุ้นแล้วก็น่าติดตามต่อคิดว่าเพลงเพราะแน่ๆนะฮะคิดว่าตอนนี้เขาปล่อยเพลงตุ้ยออกมาแล้วเดี๋ยวมีเพลงวิลเลียมส์อีกแน่ๆก็รอติดตามแล้วกันว่าเพลงมันจะเพราะสักแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าคาดหวังมากคาดหวังว่าเพลงเพราะแบบมีความคาดหวังสูงมากนะรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแต่คิดว่าไม่ผิดหวังหรอกเสียงน้องดีมากๆอยู่แล้วนะทุกคนเลยโอเคครับก็ขอบคุณอีกครั้งงั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมนะครับผมตอนนี้ฝากกด Subscribe ให้ด้วยใครที่มาดูช่องครั้งแรกไม่เคยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่แฮมหน่อยเนาะอยากให้ถึง 150,000 ซับภายในปีนี้นะครับผมเหลืออีกแค่ครึ่งเดือนหวังนิดนึงช่วยกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมาดูบ่อยๆอยู่แล้วแต่ยังไม่กดฝากกดให้ด้วยละกันนะครับปุ่มกด Subscribe อยู่ทางขวาด้านล่างนะขอบคุณอีกครั้งวันนี้พี่แฮมขอบคุณทุกคนแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับช่อง ATH Channel และเรื่องซีรีส์ Tempo the Series ทุกคนสามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix นะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย